ระยะเวลาการนอนหลับต้องเพียงพอด้วยไซเคิลก็ได้ต้องเป็นเวลานะคะและที่สำคัญควรจะสมูทนะคะไม่ใช่ว่าถูก disrupt หรือว่าแทรกต้องมาตื่นบ่อยๆแล้วก็ควรจะหลับลึกค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการขยายเรื่องของการขายทางนำเองผ่านเครือข่ายโดยเฉพาะโรงพยาบาลวิมุตตินะครับซึ่งวันนี้เองก็เน้นในเรื่องของการให้ความสำคัญเรื่องการช่วยคนไข้แล้วก็รักษาเรื่องการหยุดหายใจขณะหลับนะครับก็มี Sleep Center เราเองก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องเอานวัตกรรมใหม่ๆเข้ามานะครับเพื่อที่จะเผยแพร่ตัวนี้ออกไปสู่สังคมและประชาคมไทยมากขึ้นนะครับผ่านทางเครือข่ายพันธมิตรของเรานะครับในการความร่วมมือนี้ก็อันที่หนึ่งแน่นอนฮะด้วยกับพันธมิตรที่เป็นหุ้นส่วนสำคัญของนำนะครับเพื่อการเติบโตในเรื่องของการขยายในการเติบโตทางด้านธุรกิจเฮลท์แคร์นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็เรามีการเปิดตัวบริษัทนะครับเซอร์วิโซร่วมกับทางปรึกษาโฮลดิ้งนะครับเพื่อขยายในเรื่องของการบริการทางการแพทย์นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผ่านไปแล้วนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการขยายเรื่องของการขายทางนำเองผ่านเครือข่ายโดยเฉพาะโรงพยาบาลวิมุตตินะครับซึ่งวันนี้เองก็เน้นในเรื่องของการให้ความสำคัญเรื่องการช่วยคนไข้แล้วก็รักษาเรื่องการหยุดหายใจขณะหลับนะครับก็มี Sleep Center เราเองก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องเอานวัตกรรมใหม่ๆเข้ามานะครับเพื่อที่จะเผยแพร่ตัวนี้ออกไปสู่สังคมและประชาคมไทยมากขึ้นนะครับผ่านทางเครือข่ายพันธมิตรของเรานะครับมันจะส่งผลต่อรายได้ในช่วงไหนตอนนี้เองก็ถือว่าเราเพิ่งเปิดรอบนี้จะเป็นรอบแรกที่เราเปิดตัวนะครับหลังจากเข้าใจว่าครึ่งปีหลังเนี่ยก็จะเห็นรายได้ที่เติบโตขึ้นในส่วนของ iNAP ที่มีการขายออกสู่สังคมนะครับนะส่วนรายได้เนี่ยเราตั้งเป้าในส่วนนำเองเราตั้งเป้าประมาณสัก15 ล้านนะครับในส่วนของตัวเราเองที่จะขยายไปในกลุ่มนี้นะครับผ่านทางเครือข่ายพันธมิตรไม่ว่าจะเป็นวิมุตติแล้วก็ในส่วนของนำแล้วก็เครือข่ายที่เราขยายออกไปนะครับแต่เข้าใจว่าช่วงแรกเนี่ยอย่างอยากให้เกิดการเข้าใจในเรื่องของเทคโนโลยี แล้วก็พยายามสื่อสารในเรื่องของตัวความรู้ของตัว iNAP ออกไปสู่ตลาดแล้วคนไทยมากขึ้นนะครับว่ามีทางเลือกแล้วก็มีช้อยหนึ่งที่จะมาตอบโจทย์ในเรื่องของการรักษาแล้วก็ป้องกันเรื่องของการนอนให้มีคุณภาพนะครับ15 ล้านขยายนิดนึงค่ะอันนี้หมายถึงตัว iNAP หรือว่าอะไรคะตัว iNAP ทั้งกลุ่มครับอ๋อหมายถึงทั้งกลุ่มของ iNAP ใช่ครับอันนี้ขายส่งออกหรือว่าเฉพาะในประเทศไทยครับ15 ล้านภายในปีพยายามตั้งเป้าพนันครึ่งปีหลังเนี่ยครับนะอ๋อภายในครึ่งปีหลัง67นี้ใช่ครับเป็นเราก็เรียกเป็นเกียร์อัพของช่วงครึ่งปีหลังนะครับที่เรามีการเปิดตัวแล้วก็มีทำออกสื่อแล้วก็มีเรื่องของการขยายผ่านตัวแทนจำหน่ายอะไรเงี้ยครับนะแต่ในส่วนต่างประเทศเราขายมา4 ปีแล้วอันนั้นนะคะยอดขายพอจะประเมินได้ไหมคะว่าเฉลี่ยแต่ละปีที่ผ่านมาเราขายได้ประมาณเท่าไหร่ต่างประเทศเรายังไม่ได้ขายนะครับตอนนี้เป็นการขายยกเว้นเฉพาะในตลาดในอเมริกานะครับที่ตัว iNAP เองเป็นบริษัทที่ขายเองในอเมริกานะครับอ๋อแต่ไม่ได้ผ่านของทางใช่ครับทิศทางในช่วงไตรมาสที่2พอจะเปิดเผยได้ไหมคะหรือว่าติดสิ่งที่เรียนแล้วก็จริงๆก็บอกว่าก็เติบโตขึ้นนะครับเทียบกับไตรมาสที่แล้วแล้วก็เข้าใจว่าแน่นอนนำเองเราเกือบ 70-80% เราพึ่งพากับงบประมาณภาครัฐนะครับซึ่งเป็นการเบิกจ่ายตามกรอบงบประมาณซึ่งได้อนุมัติไปเมื่อควอเตอร์ที่2ช่วงเดือนกว่าที่ผ่านมานะครับก็เป็นการใช้จ่ายงบประมาณนะครับก็จะเห็นการเติบโตนะฮะแล้วก็เข้าใจว่าในส่วนของรายได้แล้วก็ในส่วนของกำไรก็เป็นไปตามที่เราตั้งเป้าไว้ในอัตราส่วนที่เรามีอยู่ในปกติครับของนำปีนี้คาดว่าของนำเติบโต 12-15%ใช่ครับในภาพนะครับ